ค่ะวันนี้ก็จะมาสอนทำตัว3 มิตินะคะที่มันถือดาบนะเป็นแบบนี้ไม่ต้องไปแบบนี้มาก่อนเดี๋ยวจะให้เล็กน้อยนะคะกดเข้าไปเลยไม่ลิงก์ดิหาเองประมาณนั้นก็คลิปนี้อาจจะเร็วหน่อยก็ได้เราทำแล้วนะอันนี้ทำเป็นโปรไฟล์ช่องแต่ก็บันทึกไปแล้วก็เปิดนะคะอยากรู้ว่าถ้าเกิดใครเข้ามานะคะมันก็จะเป็นตัวแบบนี้ให้ดูเพื่อนเข้ามานะนี่มันจะเป็นตัวแบบนี้ไม่บางทีเนี่ยมันจะเป็นตัวแบบนี้นะหรือว่าตัวนี้ก็ไม่รู้นะจำไม่ได้แล้วก็ให้เรากดเข้ามาแล้วมันจะมีแบบนี้มันเป็นรูปร่างนะกดอันนี้เป็นวายคราฟหรือว่าชอบอันไหนก็กดอันไหนก็ได้มันแต่งได้ทุกแบบอันนี้เป็นของแล้วกดออกนะคะกดออกอันนี้นะคะเลือกสกินนะนี่ก็มีสกินให้ใช้สกินตัวเองนะอันนี้เป็นสกินของเราที่เราโหลดมาอันนี้ก็ได้จะใช้สกินไม่ใช่จะใช้เป็นรูปเราก็ได้นะใช้สกินนี้แล้วกันนะเป็นสกินอะไรค่ะแล้วก็จัดท่าได้จัดท่าเป็นเหมือนวิ่งแล้วก็ให้เขาถือดาบได้นะคะแล้วก็จบแล้วกดอันนี้รอบนึงก็อะไรประมาณนี้คลิปนี้สั้นมากแค่2 นาทีแล้วก็กดบันทึกได้กดอันนี้เป็นบันทึกภาพหน้าจอไม่ได้ของกดเซฟก็ได้นะหรือกดกล้องถ่ายรูปก็ได้เสร็จแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันอีม้าเลยจะขอตามไปด้วยท่าเต้นราเมนชับได้รับชับก็บ๊ายบายนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปถึงพาร์ทที่150ด้วยนะคะก็บ๊ายบายแล้วก่อนจุ๊บ